อืมชอบหมวกทรงแบบนี้เหรอชอบหมวกทรงนี้เหรอครับผมครับหมวกหน้าบานพอกันเลยลูกพี่เอ็มคนใส่ใช่ไหมเดี๋ยวสักพักพี่จะลงไปในน้ำนะน่ารักไง